นี่เป็นการรอรถใช่ไหมเกือบเลยล้อแกงเย็ดเลยไม่เป็นไรหรอกเขาไปยังดอกกันนั่นมันก็ยังไงปานใดตัวหนักเกินมันอยู่แล้ววันอยู่เนาะบอกว่าดีไหมเขายางมั้งเขาคิดไม่เดี๋ยวทำไมอย่างยี่ห้ออยางยี่ห้อนางจะมอย อย่างยี่ห้อไม่แข็งแรงโดนรอยเอาอีกครั้งถ้าเป็นสักอย่างนี้คู่นี้ก็ต้องยืม มันทำบ้านแล้วเนี่ยนอกไปเลยว้าว้าวสวัสดีค่ะใครเข้ามาใหม่ทักทายกันได้นะจ๊ะเพราะว่าทำไมกันแยกล้มเจ้าอย่าไปจับหางหมาแม่บอกแล้วเอาให้น้องเล่นตุ๊กตาทำไมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเล่นตุ๊กตาน้องเขา ขอบคุณค่ะคุณหนู